เบิ่งสายตาเพิ่นเดียวเบิ่งกล้องอยากไปไล่กัดหมู่เด้ไล่กัดซะเนาะเอ้าเพิ่นย้านหมาน้อยก็จะจูงหมากายมาหมากับตัวน้อยๆส่ำกันกับเพิ่นนี่พี่น้องเพิ่นย้านเดี๋ยวผมสิให้เบิ่งหมาน้อยตัวน้อยๆนี่หมาตัวน้อยๆส่ำกันกับกระรอกกระรอกขนาดตุ้ยนุ้ยก็ยังแล่นหนีจะย้านบ่ฮะมันกระรอกน้อยตัวส่ำกันกับเจ้าเจ้าเป็นหยังคือย้าน